ายใจไม่ทันเหนื่อยนี่เราอยู่ป่าลึกเหรอกันเนี่ย ขอพักก่อนได้ไหมน้องคนดีไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยสุดๆเลยน้องคนดีไม่ไหวแล้วเนี่ยอะไรคะหมออ้อยหยอกล้อท่านผู้ชมอีกแล้วนี่ไม่ใช่ป่าลึกซะหน่อยใจกลางเมืองขนาดเนี้ย แหมน้องคนดีก็หมอจะจัดบรรยากาศให้เหมือนของจริงซะหน่อยโหยงั้นเอางี้ค่ะคุณหมออ้อยครับทักทายท่านผู้ชมก่อนค่ะโอเคสวัสดีครับน้องคนดีค่ะหมออ้อยครับและนี่คือรายการที่เล่าเรื่องราวของสัตว์หลากหลายชนิดที่มีทั้งความน่ารักและน่าตื่นเต้นค่ะครับผมเพราะว่าสัตว์พูดไม่ได้ถึงต้องมี Animal Speak เราจะมาดูอะไรกันคะนั่นน่ะสิครับคนดีแล้วจะมาดูอะไรกันดีให้มาเดินป่าใช่คลานแบบนี้มันต้องมีอะไรที่น่าตื่นเต้นแน่เลยแน่นอนรับรองว่าน้องคนดีจะต้องตื่นเต้นที่สุดเลยเฉลยกันนะวันนี้หมอจะพาน้องคนดีเนี่ยมาดูงูงูเหรอใช่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานสวภาสภากาชาติไทยอุ้ยหนูชอบงูค่ะหนูชอบงูหมอโอ๊ตครับผมอยู่ที่สถานสวภาสภากาชาติไทยครับผมประวัติของสถานสวภานะครับแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่าสถานปาเตอร์ซึ่งมีพันธกิจในการผลิตชีววัตถุเซรุ่มต้านพิษงูวัคซีนต้านโรคพิษสุนัขบ้าและนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีคลินิกที่ใช้ในการรักษาผู้ที่ถูกสัตว์มีพิษกัดด้วยและนอกจากนี้ก็ยังมีสวนงูที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับที่2ของโลกด้วยครับอันนี้บ่อแรกเป็นอะไรครับงูอะไรครับนี่เห็นงูทางมะพร้าวครับผมหรือ Copperhead Rat Snake ซึ่งเป็นงูที่ไม่มีพิษชนิดหนึ่งของประเทศไทยแต่ว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากเลยเนื่องจากว่าเขาเป็นนักกำจัดหนูที่ดีครับผมเขากินหนูนะคนดีแล้วหนูถามเลยสิคะว่าครับผมงูทุกชนิดว่ายน้ำได้ปะคะได้ครับงูทุกชนิดว่ายน้ำได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นงูบกหรือว่างูที่ใส่อยู่ในน้ำอยู่แล้วก็ว่ายน้ำได้ครับน้องคนดีเห็นงูตัวนี้ไหมที่กำลังเนี่ยยาวๆเนี่ยน้องคนดีดูตาเขาสิเห็นไหมค่ะตาเขาจะขุ่นด้วยใช่น้องคนดีรู้ไหมทำไมตางูตัวนี้ถึงขุ่นไม่รู้เดี๋ยวเราเก็บไว้เฉลยน้องคนดีข้างบนดีกว่านี่งูอะไรอะคะตัวนี้คืองูสิงตาโตและก็งูสิงหางลายครับมี2ชนิดอยู่ในนี้ครับผมอ๋อเดี๋ยวหนูเคยเห็นอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องงูสิงอยู่ค่ะเห็นเขาบอกว่าหนังเขาจะเป็นเกล็ดและตรงบนหัวเขาเนี่ยจะเป็นเกล็ดขนาดใหญ่ใช่ไหมใช่ครับมันถ้าเปรียบเทียบกับงูชนิดอื่นนะครับแล้วทำไมเขาถึงมารวมกันเป็นแบบนี้คะที่รวมกันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาชอบอยู่เป็นฝูงหรือว่าไม่ใช่เพราะว่าเขามาแลกเปลี่ยนความร้อนซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่แต่เป็นเพราะว่าสถานที่ตรงจุดเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เหมาะสมที่งูต้องการครับเขาก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยกันหมดเลยคุณหมอโอ๊ตก็กำลังพาเราเนี่ยเดินชมบรรยากาศด้านนอกซึ่งเป็นสวนงูที่อยู่ในบ่อแล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะมีงูนานาชนิดมากมายที่เราสามารถพบเห็นได้ในประเทศของเราอันนี้คืองูเหลือมเหรอคะใช่แล้วครับผมไหนอะคะนี่ไงนี่ตัวเบลเลอร์เลย2ตัวครับตัวเบลเลอร์เลยใหญ่กว่าน้องคนดีอีกอะเขากินอะไรเป็นอาหารนะคะส่วนใหญ่ตอนที่ตัวเขาเล็กๆเนี่ยเขาก็กินหนูขนาดเล็กๆหนูดำหนูตามหนูท่อแต่พอเขาขยับขนาดตัวขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องขยับขนาดเหยื่อของเขาด้วยครับเนื่องจากการล่าอาหารแต่ละครั้งเนี่ยต้องกินให้คุ้มครับกินทีเดียวต้องอิ่มอ่ะใช่ครับเขาจะไม่กินทุกวันนะรู้เปล่าใช่ครับงูพวกนี้บางทีเขากินอาทิตย์ละครั้งครับผม2 อาทิตย์ครั้งขึ้นอยู่กับขนาดเหยื่อที่ใหญ่เพียงพอแต่ว่าถ้าเป็นงูเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะให้อาทิตย์ละครั้งให้ตามกำลังทรัพย์ใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าน้องคนดีบอกว่าอุ้ยกลัวจังเลยไม่อยากให้กินหนูเนี่ยเราก็สามารถฝึกให้เขากินน่องไก่ได้ด้วยใช่แล้วงูกินน่องไก่ได้ด้วยกินน่องคุณหมอได้ไหมคะแล้วทำไมมันต้องแช่น้ำด้วยอะคะงูแช่น้ำใช่ไหมครับมีความต้องการ2อย่างครับอาจจะเป็นต้องการรับประทานน้ำหรือไม่ก็ต้องการแช่นะครับเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับผิวหนังมีของขวัญมาให้ด้วยวันนี้อะไรอ่ะหันมาเร็วนี่คืออะไรรู้ไหมนี่คืออะไรคือคราบงูนี่ตรงนู้นเรามองไม่เห็นใช่ไหมคุณหมอเอามาให้น้องคนดีดูนี่คือคราบงูอันนี้คือได้นานยังคะไม่นานครับผมเมื่อ
ไม่เกิน 2-3 วันที่ผ่านมาครับผม โอ้ ครับค่อนข้างยัง แปลว่า สม 1 บูรณ์ วัน อยู่ ที่ผ่านมา แป๊บเดียวเอง ครับ น้องคนดีรู้ไหมครับว่าทำไมงูถึงลอกคราบ เวลาที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยคือคราบเขาเนี่ยจะทำให้เขาเจริญเติบโตไม่ได้ เหมือนเสื้อผ้าที่เล็ก อ๋อ เวลาเขา ก็เหมือน เวลาเขาโตขึ้นเขาต้องใส่เสื้อผ้าที่ใหญ่ขึ้น ลอกคราบเพราะว่าเขาคือเหมือนกับว่าเขาต้องการพัฒนาตัวของเขาให้ใหญ่ขึ้น ใช่ใช่ใช่ก่อนงูจะลอกคราบเนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงว่างูกำลังจะลอกคราบ ไม่รู้ค่ะ สีผิวเขาเนี่ยจากที่สวยๆสีก็จะขุ่นลง กลายเป็นสีขุ่นๆสีตุ่นๆดวงตาของเขาเนี่ยจากที่ใสๆก็จะกลายเป็นดวงตาที่ขุ่นขึ้นเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ไงที่คุณหมอถามว่าทำไมตางูขุ่น อ๋อ นั่นคือเขากำลังจะลอกครา ลอก บ คราบ นะครับตอนที่เขากำลังจะลอกคราบต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเขาจะระแวงมากเหมือนเราหลับตาแล้วแบบมีใครมาสะกิดเราเนี้ยเขาจะตกใจเขาจะหันมางับเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิธีการเข้าหางูด้วยโอเคไหม โอเค และเราก็มาอีกที่หนึงนะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ในอาคารที่นี่แหละครับ ที่น้องๆจะได้รู้ว่างูชนิดใดที่ไม่ควรเข้าใกล้เลย แล้วงูชนิดนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร มีอันตรายมากน้อยเพียงใดตามมาเลยครับ ลักษณะของการมีพิษของเขาที่อยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยถิ่นที่พบเจอได้นะครับ แล้วก็ลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำอยู่ในดิน หรือว่าอยู่ในป่านะครับ อือฮึ แล้วก็เวลาในการออกหากิน รวมถึงลักษณะของการแพร่ขยายพันธุ์เนี่ยครับว่าออกลูกเป็นไข่หรือว่าออกลูกเป็นตัวครับผม อะไรนะคะ สามารถออกลูกเป็นไข่กับ หรือ อ ว่า อก อ ลู อก กเป็น ลูกเป็น ตัว ตัว ได้ด้วย ใช่ครับ เหอคะ งูเนี่ยเวลาแพร่ขยายพันธุ์ไม่จำเป็นว่างูต้องออกไข่อย่างเดียวนะครับงูบางชนิดเนี่ยก็สามารถออกลูกเป็นตัวได้ ครับอันนี้พี่จอร์จหรือว่าพี่ธนพงศ์ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่สวนงูของเราเองครับ ที่รีดพิษให้น้องได้ดูเมื่อกี้นั่นเองครับ หนูอยากถามค่ะว่าอย่างเช่นเวลาที่สมมติว่าถ้ามีงูเนี่ยไปกัดคุณแม่หนูแล้วเขามากัดหนูต่อเนี่ยงูเขาจะมีพิษมากัดหนูไหมคะ มีครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพิษของงูนะครับพัฒนามาจากต่อมน้ำลายครับซึ่งก็เหมือนกับต่อมน้ำลายของมนุษย์นะครับเหมือนกับน้องคนดีเวลาน้ำลายของเราก็จะออกอยู่ตลอดเวลาถูกใช่ไหมครับอ่ะ ค่ะ ต่อมพิษก็เหมือนกับต่อมน้ำลายครับก็คือจะผลิตพิษอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ถ้าสมมติว่างูไปกัดสมมติงูมากัดพี่ถูกไหมครับแล้วงูมากัดคุณหมอโอ๊ตงูมากัดน้องอีกก็สามารถได้รับพิษอย่างทั่วถึงกันครับ แล้วเซรุ่มนี่จะเอาไปทำอะไรต่ออะ หลังจากที่เราได้พิษไปใช่ไหมครับพี่ก็จะเอาพิษไปเก็บครับพี่ก็จะไปเก็บสะสมมาประมาณ1 ขวดนะครับ ก็และจากหลาย ๆ ตัวประมาณสัก50 ตัวครับแล้วพอหลังจากพี่ได้ขวดพิษใช่ไหมครับพี่ก็แช่ในช่องฟรีซนะครับให้มันเย็นแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งพิษขวดนี้นะครับไปที่ฝ่าม้าจะเอาพิษงูที่ได้ไปครับฉีดเข้าไปในตัวม้า ก็ไม่ได้ฉีดทีเดียวค่อยๆฉีดตอนแรกก็ฉีดนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความแรงของพิษไปเรื่อยๆจนม้าสามารถสร้างภูมิต้านทานต่อพิษนั้นได้นะครับแล้วก็จะเจาะเลือดม้ามา เขาก็จะเอาเลือดม้าเนี่ยออกมาปั่นแยก ก็จะได้น้ำกับเม็ดเลือด แล้วเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปทำเซรุ่มอีกทีหนึ่งแล้วก็ เอาไม้ลูด แล้วก็เอาเม็ดเลือดคืนกลับให้ม้าไป แล้วทำไมงูเขาถึงชอบแลบลิ้นนะคะ งูแลบลิ้นให้ทายก่อนครับว่างูแลบลิ้นทำไมแลบลิ้นตลอดเลยทำไมคนเราไม่แลบลิ้นตลอดบ้าง อืม แล้วลิ้นงูมีกี่แฉกอะไรกัน 2 แล้วลิ้นคนมีกี่แฉกครับผิดครับลิ้นคนไม่มีแฉกนะครับผม ลิ้นงูเนี่ยมี2 แฉกใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยในการดมกลิ่นเท่านั้นครับโดยการใช้ลิ้นเนี่ยแตะกับอากาศครับซึ่งในอากาศเนี่ยก็จะมีพวกสารเคมีที่เป็นกลิ่นต่างๆอยู่ในอากาศนะครับเสร็จแล้วพอแตะได้แล้วเนี่ยก็จะไปแตะกับอวัยวะรับกลิ่นที่อยู่ในปากของเขาซึ่งเป็นต่อม2 ต่อมอยู่ข้างในเพดานปากด้านบนครับผม ก็คือเนี่ยเขาจะแลบลิ้นตรงนี้นี่ อ่า พอแลบลิ้นเสร็จปุ๊บเขาจะเอามาแตะกันตรงนี้นี่เวลาเขาปิดปากเนี่ยลิ้นมันจะ ครั มา บ แตะตรงนี้จะมีเขาเคยเป็นเขาเรียกเหมือนกับเส้นประสาท ครับ ที่เปลี่ยนรูปไปเขาจะได้ดมกลิ่นอย่างนี้แทน แล้วจมูกงูเนี่ยเวลาปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย พอดีครับ จะพอดีกับ พอดี รูนี่เลย เลย คือหายใจปุ๊บแล้วก็เข้าในรูนี้เวลาหายใจ น้องคนดีรู้ไหมว่าฟันงูเนี่ยสามารถหลุดแล้วงอกขึ้นมาใหม่ได้ด้วย ไม่รู้ค่ะ ไม่เหมือนฟันน้องคนดี ฟันน้องคนดีถ้าฟันน้ำนมหลุดฟันแท้ขึ้นใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ฟันงูเนี่ยหลุดแล้วขึ้นใหม่ได้ ใช่ครับ ขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเสียชีวิตไปเลย คุณหมอเขาบอกว่ามีพิษเขี้ยวหน้ากับเขี้ยวหลัง เขี้ยวหลัง น้องคนดีสงสัยไหมว่าแตกต่างกันยังไง สงสัยค่ะ แตกต่างกันยังไงครับคุณหมอโอ๊ต แตกต่างกันตรงที่ตำแหน่งครับ
ตำแหน่งของงูพิษเขี้ยวหน้าจะมีเขี้ยวพิษอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของขากรรไกรบนครับผมและงูกลุ่มงูพิษเขี้ยวหน้าเนี่ยจะมีต่อมพิษที่สมบูรณ์ครับก็คือเป็นงูพิษเลย งูพิษ งูพิษที่มีพิษร้ายแรงฆ่าคนได้ฆ่าสัตว์ได้ครับผม งูพิษโดยธรรมชาติ ใช่แล้วครับ ส่วนกลุ่มงูพิษเขี้ยวหลังเขาจะไม่มีเขี้ยวพิษตรงนี้ครับ แต่เขาจะมีเขี้ยวพิษ มีเขี้ยวอยู่ที่ด้านในเกือบสุดของขากรรไกรครับ และกลุ่มงูพิษเขี้ยวหลังเนี่ยส่วนใหญ่มีพิษไม่อันตรายถึงชีวิตมนุษย์ครับ ยกเว้นแค่บางชนิดเท่านั้นในประเทศไทย ยกตัวอย่างนะครับ เช่น พวกกลุ่มงูเขียวใบอินทร์งูปล้องทอง และก็งูแส้หางม้าครับผม กลุ่มงูพิษเขี้ยวหน้าเนี่ยก็จะเป็นพิษร้ายแรงใช่ไหมครับที่บอกก็เป็นงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม แล้วก็รวมถึงงูเขียวหางไหม้ด้วย จะเห็นว่ามีเขี้ยวพิษอยู่ข้างหน้าเลยตอนอ้าปากใช่ไหมครับ เป็นงูแสงอาทิตย์ครับผม งูแสงอาทิตย์นะครับ คนไทยมีความเชื่อกันว่าถ้าหากคนเราเนี่ยโดนงูแสงอาทิตย์กัด แล้วพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าเราไปโดนแสงแดดเราจะตายทันทีเนื่องจากโดนพิษของเขาครับพิษของเขาแต่ในความเป็นจริงแล้ว งูแสงอาทิตย์เป็นงูที่ไม่มีพิษครับผมและก็เชื่องครับจับได้ทุกคนครับ ถ้าเราจับได้ครับ จับไหม ลองแต่ดูได้ ตัวลื่นมากเลยอะค่ะ ที่ได้ชื่อว่างูแสงอาทิตย์นะครับเกล็ดของเขาเนี่ยจะสะท้อนกับแสงแล้วออกมาเป็น7สีของสีรุ้ง เป็น ครับผม รุ้งเลยนี่ โอเคครับ แต่ตัวลื่นมากเลย ค อะ รับ ค่ะ สำหรับงูตัวถัดไปครับ เป็นกลุ่มในงูพิษอ่อนครับผม อันนี้งูตัวนี้เรียกว่า Hawk Nose Snake หรือว่างูจมูกหมูครับ เห็นจมูกกันไหมครับ อุ้ยจมูกเขาเหมือนหมู ใช่แล้วครับผม เห็นไหมครับว่างูที่มีพิษก็ไม่ได้ดุเสมอไปครับผม โดยเฉพาะงูตัวนี้เนี่ยเวลาถูกรบกวนนะครับเขาจะแกล้งตายครับ ครับผมแต่ว่าผมจะไม่โชว์แกล้งตายนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะตายจริงๆครับก็คือโดนรบกวนมากๆเนี่ยพอเวลาเขาแกล้งตายอะครับเขาเกิดความเครียดมากๆอาจจะช็อกได้เลยครับผมงูตัวถัดไปครับเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงถึงชีวิตครับเห็นไหมครับว่างูพิษเขี้ยวหน้ามีพิษร้ายแรง แต่ก็ไม่ดุร้ายเสมอไปครับและงูสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นงูที่มีพฤติกรรมประหลาดในตอนกลางวันนะครับเขาก็จะเชื่องช้าเชื่องซึมแล้วก็ไม่ค่อยดุร้ายไม่ค่อยปราดเปรียวเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าตอนกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะอาจจะดุร้ายขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็นเวลาในการออกหากินของงูชนิดนี้นั่นเองครับผมแล้วเวลาเราถือนะครับก็ต้องถือด้วยความระมัดระวังครับผมไม่ให้เขารู้สึกเจ็บไม่งั้นเขาอาจจะตกใจแล้วก็กัดเราได้ครับน้องๆครับมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนส่วนมากรู้แต่อาจจะรู้ไม่หมดนะครับอะไรนะน้องคนดีครับวันนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยได้เตรียมของบางสิ่งมาให้น้องคนดีดูนะฮะคนไทยเขาเชื่อกันว่ามะนาวเนี่ยสามารถไล่งูได้เชือกกล้วยเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเนี่ยที่จะเอามาพันตัวงูหรือว่าเอามาคล้องงูแล้วงูจะหมดแรงจริงหรือไม่จริงครับ หนูก็คิดว่า ชัวร์ไหมไม่รู้ใช่ไหม ชัวร์ใช่ไหม ไม่รู้ เรามาลองกันดีกว่า โอเคครับ โอเคไหมมา งั้นเราเอางูออกมาเลยนะครับ นี่อันดับแรก นี่คืองูบอลไพทอนครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะลองมะนาวก่อนไหม ได้ ดูว่าเขากลัวหรือเปล่าดูสิกลัวมะนาวไหม ไปเลย เอ้า ไม่กลัวแฮะ รัดมะนาวให้ดูหน่อยสิ ไม่รัดด้วยงูจะกลัวมะนาว นะครับขนาดวางขวางหน้าจังเลยผ่านเฉย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความเชื่อที่ผิด แต่ที่เขาเชื่อกันเพราะว่าเขากลัวว่างูเนี่ยอาจจะได้กลิ่นที่มันเปรี้ยวๆแล้วอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้แต่จริงๆแล้วงูเนี่ยไม่ได้กลัว ครับ เรายังเคยเห็นงูเนี่ยพันอยู่ต้นมะนาวเลยนะครับ ใช่ครับสำหรับถัดไปครับ เชือกกล้วย เชือกกล้วยที่เขาบอกว่าพันงู แล้วมันจะ ไม่เลื้อยลองดูซิ ได้ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวลองพลิกตัวเขาดูครับ จะได้รู้ว่าเขามีแรงพลิกตัวกลับมาหรือเปล่าไปดูนะครับ ถ้างูหมดแรงพอพลิกตัวเราจะกลับมาไม่ได้เลย เอ้า จะดูตัวงูตัวนี้นะครับแหมกลับมาได้เหมือนเดิม ไม่น่าจะเกี่ยวครับ ไม่ได้ผล ครับผม ไม่ได้ผล หนูถามหน่อยสิคะ ครับผม หนูเคยได้ยินเขาบอกมากันว่า ถ้าเจองูให้รีบตีค่ะ
เจองูให้รีบตีใช่ไหมครับ ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกกันเลยว่างูเนี่ยกลัวคนเหมือนที่คนกลัวงูเหมือนกัน อย่างแรกเลยที่เราเจองูเนี่ยถ้างูเห็นเรานะครับงูจะต้องหนีเราก่อนแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอในระยะประชิดเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาตกใจก็จะต้องตีก่อนอยู่แล้วครับ ซึ่งเรื่องการตีงูนะครับคนไทยเรามีสุภาษิตที่เรียกว่าตีงูอย่าตีให้แค่หลังหักต้องตีให้ตายไม่เช่นนั้นจะกลับมา แต่ในความเป็นจริงนะครับงูที่โดนตีหลังหักก็ตายแล้วครับผม คือเขาจะเคลื่อนตัวไม่ได้ ครับ กระดูกสันหลังเขาจะหักแล้วเขาจะไม่สามารถเคลื่อนได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ได้รับบริจาคงูเขียวไปอินมา แต่ว่าโดนตีมาแล้วเรียบร้อยครับ อาการคือชักไม่หยุดเลยครับผมโดนตีบริเวณช่วงคอของเขาครับ หลังจากนั้นเราก็ช่วยเหลือได้ด้วยการประคับประคองเขาครับฉีดยาแก้อักเสบแล้วก็ให้สารน้ำครับผมแต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานครับเนื่องจากว่าจุดที่โดนตีเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญครับผมก็คือเป็นไขสันหลังของเขาซึ่งควบคุมระบบประสาทของเขาอะครับหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิต ส่วนใหญ่งูที่โดนตีนี่มักจะไม่ค่อย ไม่รอดครับใช่ครับ อืมก็คือจริงๆ อย่าไปตีงู ครับ ใช่ค่ะ ให้ อย่าไปตีงู หาคนที่ หา เชี่ยวชาญ คนที่เชี่ยวชาญมาจับแล้ว ไปปล่อย ปล่อย ครับผมน้องคนดีรู้ไหมครับว่างูเนี่ยก็ป่วยได้เหมือนกัน อืมค่ะ แล้วป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้างอะคะ โรคที่ยอดฮิตสำหรับงูนะครับ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่นปากอักเสบโรคท้องเสีย และนอกจากนี้การที่ถูกมนุษย์ทำร้ายมาเนี่ยก็เป็นสาเหตุการป่วยอีกสาเหตุหนึ่งครับที่สำคัญเลย เวลาตรวจงูนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็ดูพฤติกรรมของเขาก่อน ว่าปกติที่เราเลี้ยงเขามาเนี่ยอยูดีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือไม่ การกินอาหารและก็การขับถ่ายของเขาเนี่ยเป็นยังไงเปลี่ยนไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุแรกๆเป็นอาการแรกๆที่แสดงว่าเขาป่วยแล้วครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เวลาตรวจงูเนี่ยก็เหมือนกับตรวจสัตว์ทั่วไปครับตรวจตั้งแต่หัวไปสู่หางครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ปากของงูกันก่อนนะครับ ดู ปากของงูนะครับสามารถบ่งบอกได้หลายอย่างครับ เช่นภาวะพื้นฐานของตัวเขาครับนี่ครับดูจากสีเยื่อเมือกของเขาอย่างตัวนี้นะครับปกติครับผมแล้วก็ดูบริเวณฟันบริเวณเหงือกว่ามีการอักเสบหรือเปล่าแล้วก็ดูว่ามีน้ำลายหรือว่ามีเสมหะอะไรออกมาจากท่อลมของเขาหรือเปล่าด้วยครับผมครับนี่เขาเริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับเดี๋ยวเราจะปล่อย เรา เขา ต้องกำแรงไหมคะ ไม่แรงครับก็ เรา คือ แค่จับเบาๆ ครับ โอ โอเคครับ เค แล้วหลังจากนั้นก็คลำดูครับ ตั้งแต่หัวไปถึงหางเลยครับ ซึ่งงูเนี่ยอวัยวะเขาค่อนข้างจะเรียงตัวเดียวครับ ถ้าเกิดเราคลำเนี่ยแล้วพอจะทราบได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นอวัยวะที่มีการอักเสบหรือว่ามีการบวมเนี่ยเราจะสังเกตได้เลย หรือว่ารู้สึกได้เลยว่าอวัยวะนั้นบวมครับผมนะครับแล้วก็ลูบไปตามลำตัวดูผิวหนังว่าเหมือนเดิมไหมปกติไหมมีแผลมีปรสิตภายนอกไหมพวกเห็บพวกไรต่างๆครับผมแล้วก็ทำไปดูครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีปอดกับหัวใจครับและห แล้ ลั ว ง คนดีรู้ไหมว่าหัวใจอยู่งูอยู่ตรงไหน อ่า เราลองพลิกดูกันดีกว่า โอเคครับ นะหัวใจเนี่ยจะอยู่ประมาณ1 ใน 3ของลำตัวนะครับ นี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองดูสิมันจะเต้นด้วยตุ๊บๆเลย อ๋อ นี่ไง เห็นไหม ลองจับลองแตะดูได้ ลองแตะดูแตะค้างไว้เลยนะ เห็นไหม เฮ้ยมันสั่นอะ อ่ะ ท้องหัวด้วย หัวใจเขาจะเต้นตุบตุบตุบจะช้านิดนึงคราวนี้จากหัวใจมาก็จะเป็นปอด ครับ ปอด ใช่ไหมครับ ปอด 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 หลังจากนั้นก็จะเป็นกระเพาะอาหารครับผม แล้วก็เป็นลำไส้ของเขา น้องคนดีถามว่าเราจะแบ่งเพศ อ๋อใช่ แยกเพศยังไง ใช่ ใช่ไหมครับที่คุณหมออธิบายว่าตรงนี้เนี่ยอวัยวะเพศเนี่ยจะอยู่ตรงก้นเขาตรงหางด้านท้ายของเขานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะมีอวัยวะเพศอยู่ ครับ 2 ข้างนะครับแล้วก็ ข้างนี้กับข้างนี้ ใช่แล้วก็จะมีร่องลึกลงไป เป็นช่องเก็บอวัยวะเพศของเขานั่น แต่ เอง ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยช่องเขาจะตื้นมาก คราวนี้เราก็ต้องมาวัดช่องว่ากี่ช่องยาวขนาดไหน อันนี้คืออุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับตรวจเพศเขาเรียกว่า sexing pole เราก็จับหงายขึ้นนะฮะ อันนี้หนูไม่กล้า ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะหาช่องสอดเหล็กเข้าไป แล้วก็วัดดูว่าเกล็ดเนี่ยกี่เกล็ดโดยประมาณ อันนี้ลึกมากแสดงว่าเป็นตัวผู้นะครับ ครับสำหรับงูตัวนี้นะครับก็คืองูงวงช้างประวัตินะครับงูตัวนี้เนี่ยได้รับบริจาคเข้ามาสู่สวนงูสถานสวภาเมื่อประมาณปีหรือปีครึ่งที่แล้วครับ ซึ่งงูตัวนี้เนี่ยก็หลังจากได้รับบริจาคนะครับเราก็ทำการกักโรคถ่ายพยาธิเรียบร้อย แล้วก็ปล่อยลงสู่บ่อครับเพื่อ
แสดงให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ดูกัน แต่เมื่อช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาครับฝนตกหนักแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยแปรผันตลอดเวลาทำให้อยู่ดีงูตัวนี้เนี่ยหนีจากน้ำขึ้นมาบนบกครับแล้วก็เริ่มมีจุดมีแผลตามตัวครับซึ่งโรคนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าโรคผิวหนังอักเสบ เห็นแล้วก็สงสาร น้องคนดีว่างูเจ็บไหมเนี่ย เจ็บค่ะ ครับซึ่งแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นได้ทั้งแผลสดแล้วก็แผลเปื่อยครับอย่างแรกเลยก็คือต้องแก้ไขแผลเหล่านี้ออกไปให้หมดครับอย่างจุดที่เป็นแผลสดเราก็จะทำการล้างแผลให้สะอาดครับส่วนบริเวณที่เป็นแผลเปื่อยหรือเป็นเนื้อตายเราก็จะต้องพยายามเอาเนื้อตายแล้วก็ฝีหรือหนองนะครับออกมาให้ได้มากที่สุด ตอนนี้หนูคิดว่า แล้วทำไมเขาถึงต้องปรับอุณหภูมิน้ำอะคะทำไมต้องปรับเพื่อให้มันเหมือนกับเข้ากับตัวสัตว์ หนูคิดว่าจริง ๆ มันควรจะอยู่ได้กับทุกอุณหภูมิไม่ใช่เหรอ ต้องกล่าวกันเลยครับว่าสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็นครับ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ย ครับ จะต้องใช้ความร้อนในการที่ปรับอุณหภูมิตัวเองขึ้นมา ครับ คราวนี้ถ้าเขาอยู่ในที่ที่เย็นเกินไปเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเขาเนี่ยทำงานได้ไม่เป็นปกติ ไม่เหมือนคนเราเนี่ยถ้าอุณหภูมิข้างนอกเย็นเนี่ยร่างกายแล้วก็อุณหภูมิเท่าเดิม แต่ถ้าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถ้าอุณหภูมิข้างนอกเย็นตัวเขาก็จะเย็นไปด้วย คราวนี้พอเขาเย็นเนี่ยร่างกายเขาก็ทำงานได้ไม่เหมือนปกติใช่ไหมครับ พอทำงานได้ไม่เหมือนปกติ เชื้อโรคก็มีโอกาสที่จะฉวยโอกาสในการที่จเจริญเติบโตแล้วร่างกายเขาเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อสู้กับเชื้อโรคได้ เขาก็เลยป่วยได้ง่าย ก็วันนี้นะคะหนูก็ได้รู้ด้วยค่ะว่า งูที่มีพิษกับงูที่ไม่มีพิษเนี่ยไม่จำเป็นว่ามันจะต้องดุร้ายไปทุกชนิด อ่าฮะ ค่ะ แล้วก็หนูก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่างูเนี่ยออกลูกเป็นตัวได้ อือหือ คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าทำไมคนถึงใจร้ายก็เพราะว่าเขาทั้งตีงูทั้งเชื่อผิดเรื่องที่งูเนี่ยมันเป็นดุไปทุกตัวเลย มันเป็นความเชื่อที่ผิดสุดๆค่ะ ครับ แล้วก็หนูก็สงสารค่ะที่คนเนี่ยไปไล่ตีงู อือฮึ ทำร้ายงู อือหือ คือเหมือนกับว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นของจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรจะไปทำร้ายเขา ครับ เราก็ควรจะอนุรักษ์เขาไว้เพราะเดี๋ยวนี้งูแต่ละชนิดเริ่มหาได้ยากมาก ครับวันนี้น้องคนดีเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับ เข้าใจแล้วค่ะ โอเค อย่างนั้นเราต้องขอบคุณคุณหมอโอ๊ตนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ มากครับ แล้วก็ขอขอบคุณสวนงูสถานสวภาสภากาชาติไทย ครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ใช่ นะครับ ค่ะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใช่ค่ะ เพราะสัตว์พูดไม่ได้